มาครับก็ขอกล่าวสวัสดีชาวเรื่อยเปื่อยเกมมิ่งทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเกม FC25 นะครับกับโหมด Manager Carrier อีกเช่นเคยนะครับก็แมตช์การแข่งขันของวันนี้นะครับน่าจะมีเท่าเดิมนะครับประมาณ4เกมนะครับก็เริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับก็จะมาในแผน4-1-2-3นะครับผู้สาประตูเป็นซันเนอร์ลาเมนนะครับผู้เซนเตอร์แบ็กนะครับเป็น2ดาวรุ่งอย่างเอเดนเฮเว่นกับไรส์เบนเน็ตนะครับแบ็กซ้ายเป็นแฮร์รี่อามาสนะครับนี่ก็อีก1ดาวรุ่งนะครับแบ็กขวาเป็นมาราอุยครับกองกลาง3ตัวนะครับเป็นคอบบี้ไมนูนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์มิดฟิลด์เป็นดานิเอลบากันซ่ากับบรูโน่เฟนเดสนะครับแนวรุก3ตัวนะครับเคนนันยูดิสปีกซ้ายนะครับอามัดดิเอโลปีกขวาแล้วก็เบนจามินเชสโกนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าครับก็ต้องขออภัยในคลิปที่แล้วก่อนเลยนะครับจากการที่ลืมเปิดไมค์ครับก็เอาไว้ก็นั่นแหละครับลืมเปิดไมค์ครับวันนี้ก็น่าจะเปิดแล้วผมเช็คเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูเกมการแข่งขันนะครับ The cameras are fixed to one man. 3 goals in 3 games, and you can't argue with that. We're live on EA TV. And here we are at one of the great venues for football anywhere in the world. Old Trafford in Manchester. เป็นบิลเบาที่ได้เริ่มเขียนลูกเล่นก่อนนะครับ And alongside me at the microphone is Stuart Robson. And very much looking forward to บอลอยู่ที่ bringing you action from วิลเลียม Europe's นิ Premier โก้วิล Club เลียม competition. หรือเปล่า This the league หรือพี่ phase. ชาย It is จำชื่อพี่ชายเขาไม่ได้นะ and they take ก็ on Athletic เอาแล้วเป็นบิลเบาที่ยิงก่อนเลยครับ Rifling that one in, หลุด and อ he อกหลังไปครับ didn't by much. จังหวะนี้แมนยูตั้งเกมขึ้นมาครับ Well, let's run the rule over the Athletic Bilbao starting lineup. บอลอยู่กับดานิเอลบากันซ่ามาที่คอบบี้ไมนูบรูโน่เล่นกับไมนูครับไมนูพาบอลขึ้นมาแล้วหลบมาใน1 ด่านแล้วไหลต่อมานะครับบอลตอนนี้อยู่กับบรูโน่เฟนเดสอามัดเดียโลได้บอลอามัดเลี้ยงตัดในเข้ามาก็หาจังหวะตักเข้ามาที่เคนนันยูดิสแล้วเป็นจังหวะล้ำหน้าของเคนนันยูดิสครับนี่ฮะอามัดยกมาจังหวะนี้เขายืนล้ำอยู่ก่อนแล้วนะครับก็เป็นฟรีคิกของบิลเบาครับหัวดขึ้นมาไมนูดักสกัดไว้ได้เอาแล้วโดนบิลเบาแย่งมาได้ครับนิโก้วิลเลียมโดนสกัดแย่งไปนะครับแล้วก็บอลอยู่กับบรูโน่มาที่อามัดเดียโลหลบมาได้1 ด่านยังไม่มีช่องเปิดนะครับไหลต่อมาที่บรูโน่จ่ายเข้ามาข้างในที่ยูดิสพาบอลมาเองที่ริมเส้นทางด้านขวานะครับยูดิสเปิดมาจังหวะนี้ก็เป็นปากาซ่าครับที่อยู่ข้างในแล้วก็โดนหม่งสกัดแย่งไปได้ครับเป็นบิลเบาได้บอลดูในซิมมอนหัวดยาวๆขึ้นมาครับบอลอยู่ทางด้านวิลเลียมกอนซาโลลามอสเอาแล้วครับผ่านด่านของเบนเน็ตมาได้ลามอสบังบอลไว้แต่เบนเน็ตยังตามมาสกัดไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วเป็นบิลเบาบีบแย่งไปได้นะครับได้เล่นเกมลุกต่อแล้วยิงมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับทางด้านซันเชสนี่ฮะยิงหลุดกรอบไปครับแมนยูได้ตั้งเตะขึ้นมาเอเดนเฮเว่นจ่ายมาที่แฮร์รี่อามาสเคนนันยูดิสบากันซ่าเติมขึ้นมาครับจังหวะนี้ดานิเอลบากันซ่าเปิดมาไม่ถึงอามัดครับบากันซ่าอีกครั้งหนึ่งบอลอยู่กับเบนจามินเชสโก้คืนมาที่บากันซ่าบอลอยู่กับอามัดเดียโลอามัดพามาเองจังหวะนี้
ล็อกมาได้ดีแล้วแหมไม่ได้ยิงนะครับ Good goalkeeping. เป็นอูไนซิมอนครับที่อ่านเกมได้ดีแล้วก็วิ่งมาคว้าไว้ได้เอาแล้วพุ่งกว้างมาจังหวะนี้เพื่อนเล่นยากครับโดนแมนยูตัดไปได้โดยเทรันยูดิส Possibilities inside the box. ยูดิสยังไม่เปิดนะครับไหลกลับมาที่บูโน่ได้ยิงก็ Easily the keeper. เข้ามือของอูไนซิมอนครับ And news of a goal at Anfield. Let's hear more from Alex Scott. Yeah, it's a goal for Monaco. They've scored the opener here with มา 23 เชฟ minutes ดีดมา Looks ที่ looking full as ever. นิโก้วิลเลียมเปิดมาให้พี่ชายของตัวเองครับเป็นอีกหนึ่งวิลเลียมแล้วกอนซาโล รามอสได้ยิงโอ้โหไปแล้วแม่เกือบไปครับแมนยูจะเคลียร์ขึ้นมาก็โดนบิลเบานะครับดักสกัดไว้ได้แล้วก็บอลยังเข้าทางพวกเขานะครับแมนยูใจตังเกมขึ้นมาครับ Bruno บรูโน่ Fernandes ฟัน has เด it. สบรูโน่ดึงมา1จังหวะเลี้ยงหนีมาได้ครับแล้วเป็นบอลอยู่กับเบนจามินเชสโก้โดนสกัดแยกไปได้ครับบอลอยู่ที่วิลเลียมอาเรโซมาข้างในครับที่พราโดสชิงกันกับเพื่อนบอลอยู่กับนิโก้วิลเลียมโดนไมนูแย่สกัดจังหวะนี้ถ้าเป็นบิลเบายังครองบอลได้อยู่แล้วก็ยิงมาเข้ามือของซันเดอร์ลาเมนครับลาเมนไหลมาสั้นๆครับ Daniel Bragança. บอลอยู่ที่บรูโน่ เฟรนเดสบรูโน่ยังไม่เจอเพื่อนครับก็จ่ายต่อมาที่บาคาซ่าเอาแล้วจะทำชิ่งเร็วแต่ก็โดนดักไว้ได้ครับสำหรับ Pressure count. แมนเชสเตอร์เต็ดวิลเลียมไหลมาทางขวาที่ Plenty of support อาเรโซ here. กอนซาโล รามอสจ่ายทะลุช่องมาจังหวะที่ Gives it a นิ go. โก้วิลเลียมได้ยิงก็ติดบล็อกครับ Determined defending. แล้วแมนยูจะได้สวนบอลอยู่กับเคนนันยูดิสแล้วเนี่ยบาคาซ่ามาที่เชสโก้ยูดิสตักมาถึงอามัดไหมไม่ถึงนะครับติดบิลเบายูดิสคืนมาที่ดานิเอล บาคาซ่าบอลอยู่กับบรูโน่ เฟร์นันเดสก็โดนสกัดไปได้ครับ Putting into the move. เอาเลยครับบิลเบาได้สวนขึ้นมาบ้างแล้วอยู่ทางขวาที่วิลเลียมคืนกลับมาที่อาเรโซพาโดสไหลเข้ามาข้างในครับ Nico บอลอยู่กับ Williams. นิโก้วิลเลียมจ่ายมาจังหวะนี้เป็นเอเดน เฮเว่น Assessment of the ปัง situation. กอนซาโล รามอสไม่ได้ครับแล้วแย่งบอลคืนมาบอลกับไรซ์เบเน็ตมาที่คอปปี้เมนู Daniel Daniel Bragança Bragança. ออกมาพยายามจะให้อามัด Well, a ก็ good update to bring you from the ไม่ถึง Real นะครับ Madrid game, and that means we send it over to Alex. Yeah, it's another goal for Real Madrid. It was an early cross which found him in acres of บอลอยู่ space. ที่ And it was a beautiful headed finish. อ้าวแมนยูพยายามตั้งเกมขึ้นมาครับบอลไม่ถึงเคนนันยูดิสครับ Thanks as ever. เอเดน เฮเว่นจ่ายพลาดแล้วตามมาแหม And ส a กัด good ไว้ได้ครับจังห challenge วะนี้ to bring that attack to an บาคา end. ซ่าจ่ายมาทางปีกซ้ายนะครับที่เคนนันยูดิสดึงจังหวะตัดเข้ามาข้างในครับตอนนี้ยูดิสล็อกมาเองแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ And it goes! The opening goal in this contest. Well, this is a very tidy finish, as you can see. He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly. It's an excellent goal. แมนยูขึ้นนำไปแล้วครับจากเคนนันยูดิสในนาทีที่ 45 ครับก็เป็นประตูที่รอมานานนะครับเป็น So อยู่ใน underway ช่วงท้าย again ครึ่งแร here. ก 1-0 the score. เพราะเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับซันเซส It's with มาที่ Williams. วิลเลียมกลับมาที่ซันเซสจะไหลมาที่กอนซาโล รามอสได้ยิงก็ Keeper did his job to ลุกออก begin มาครับ with. ซันเนอร์ลาเมนและแฮร์รี่ อามาสโมงไปจังหวะนี้ก็เป็นแอคชั่นสุดท้ายของเกมในครึ่งเวลาแรกครับ So the story has been written. Half time here at Old Trafford. ก็เป็นคนนี้ครับ Certainly เคน have นั got น to ยู give ดิส this man ที่ high marks for his work up to this ทำประตู point. ขึ้นนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ He certainly had an impact on that first half, scoring that late goal. But I thought his overall contribution was really good, and he got better as the half wore on. ก็เป็นครึ่งแรกที่สนุกใช้ได้ครับทั้ง2ทีมผลักกันลุกผลักกันรับครับมาดูสถิติกันนิดนึงครับแมนยูครองบอล 53% นะครับแต่จังหวะจบนี่เรียกว่าน้อยมากนะครับมีโอกาสแค่2 ครั้ง
ส่วนทางด้านของบิลบาครับของบอลน้อยกว่าครับแต่มีโอกาสขึ้นมาแล้วได้จบถึง6ครั้งนะครับก็แต่ว่าสกอร์ตามหลังนะครับตอนนี้แมนยูมีโอกาสยิง2ครั้งแต่ขึ้นนำ1-0นะครับก็เรียกได้ว่าพวกเขายังใช้โอกาสไม่เปลืองครับเดี๋ยวไปดูเกมมาต่อในครึ่งหลังครับบอลแมนยูจะเริ่มเคลียร์ก่อนเอเดนเฮเว่นมาที่ไลฟ์เบเนตบูโน่จ่ายขึ้นมาด้านบนครับที่อามัดเยโร่โดนดักไว้ได้แล้วอามัดก็ยังแย่งบอลคืนกลับมาได้ครับอามัดจ่ายออกมาที่บูโน่เปิดมาให้เชสโก้ได้มงแหมจังหวะนี้นะครับอูไนซิมอนครับเซฟไว้ได้ครับสำหรับลูกมงของเบนจามินเชสโก้ยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูครับเปิดมาเป้าที่เชสโก้ก็เรียบร้อยครับนี่ได้มง2ครั้งติดกันนะครับสำหรับเบนจามินเชสโก้และเป็นบอลจากบรูโน่ ฟันเดสครับทั้ง2ลูกนะครับที่เปิดมาแล้วแหมไม่จริงๆครับเล็งไว้ที่หัวเชสโก้เลยนะครับทั้ง2ลูกแรกเป็นจังหวะที่อูไนซิมอนเซฟนะครับแต่จังหวะนี้ก็เรียกว่าหมดสิทธิ์ครับมงได้ดีมากครับ2-0ครับเบนจามินเชสโก้แมนยูขึ้นนำไปแล้วตั้งเกมขึ้นมาครับบิลบาก็เสียการครองบอลครับเชสโก้นี่สถิติดีนะครับในรายการนี้4แมตช์นี้แมตช์ที่4นะครับยิงไป5ประตูแล้วนะครับบูโน่ตักมาที่อามัดเดียโร่จ่ายเขามาข้างในก็ไม่ถึงเคนนันยูดิสครับบอลออกมาทางนิโก้วิลเลียมมาที่คอนซาโลลามอสเอาชนะการเปลี่ยนแย่งของเบเนตไปได้แล้วก็บอลทำเกมขึ้นมาครับทางด้านของบิลเบาอยู่ที่ยูริดึงจังหวะไว้แล้วเป็นวิลเลียมจ่ายมาที่ลามอสก็ยังเป็นเซฟของลาเมนครับวันนี้นี่ช่วยทีมไม่ได้หลายจังหวะแล้วนะครับสำหรับซันเนอร์ลาเมนวิลเลียมผู้พี่จังหวะนี้ก็เปิดมาเข้าเท้าของคอปปี้ไมนูจ่ายยาวๆมาที่เชนันยูดิสครับพาบอลขึ้นมาแล้วก็จะไหลต่อให้เชสโก้ครับแต่วิเวียนครับดักไว้ได้ครับบอลอยู่ทางนิโก้วิลเลียมซันเซสมีเบเนตตามไปบังไว้ครับแล้วคืนหลังไปที่ยูริซันเซสดีดไซส์ก้อยมาจังหวะนี้ก็แรงครับล้นออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับแล้วมีการขยับแล้วครับเดลเร่นะครับจะลงมาแทนปราโดสนะครับเป็นมิดฟิลด์นะครับแมนยูเคาะบอลอยู่หน้าบ้านตัวเองครับบอลนี้บอลขึ้นมาที่ดานิเอล บากันซ่าแมนยูตั้งเกมขึ้นมาที่เคนนันยูดิสบอลที่กับบากันซ่าแล้วมีลาป็อกครับมาบังไว้บูโน่จ่ายมาจังหวะนี้ที่เดียโร่ลูกเดียวแล้วเรียบร้อยครับเอเมริกลาป็อกนะครับที่หลุดตำแหน่งเดินตามดานิเอล บากันซ่าขึ้นมานะครับแล้วก็บูโน่ก็จ่ายไปตรงนั้นครับนี่ครับอามัดนี่โล่งเลยครับเลี้ยงเข้ามาจังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปครับบูโน่วันนี้ก็2แอสซิสต์แล้วนะครับแมนยูนำไปแล้วครับ3-0นิโก้วิลเลียมบอลมาที่ยูริซันเซตไหลมาที่นิโก้วิลเลียมอีกครั้งหนึ่งยกมาจะให้กอนซาโล ลามอสก็โดนหม่งสกัดออกไปได้ครับวิลเลียมเล่นกับเพื่อนคืนมาที่ยูริบอลอยู่กับซันเซตเลี้ยงดึงคืนมาที่วิลเลียมกลับมาที่เยเร่ไหลมาสั้นๆที่ซันเซตเล่นกัน2คนครับตอนนี้
บอลไมนูตัดแย่งคืนกลับมาได้ครับเอาแล้วครับไมนูจ่ายออกมาที่บรูโน่ฟันเดสทำชิ่งกันจังหวะนี้แมนยูบากันซ่าพยายามจ่ายขึ้นมาก็ติดอีกครับบอลอยู่กับวิลเลียมทำชิ่งกันกับเยเร่วิลเลียมกระชากหนีมาจังหวะนี้ก็มีแฮร์รี่อามาตามมาบังแล้วก็บอลล้นออกข้างไปครับเอาละครับเดมาร์กอสนะครับจะลงมาแทนอาเรโซนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาครับแมนยูก็จะขยับบ้างครับก็แมนยูนี่เปลี่ยนพร้อมกันทีเดียว5คนครับ3ตัวลุกนะครับเทนันยูดิสเบนจามินเชสโกแล้วก็อามัดเยโร่ครับผู้ทำประตูทั้ง3คนนะครับเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายแบ็คขวาครับแฮร์รี่อามาสกับมัตลาวีครับไปพักครับก็ให้มาทึกคุนย่านะครับซิโดบีมาตินนะครับแล้วก็ทางด้านของแมนทาโต้นะครับลงมาเล่นเกมลุกนะครับแล้วก็แบ็ค2ข้างนี่เป็นเดียโก้ลีออนนะครับลงมาเล่นแทนทางด้านฝั่งซ้ายแล้วก็ลิปาเมนโต้ครับแทนทางด้านฝั่งขวาจังหวะนี้ได้โอกาสยิงครับโอบียิงไปติดบล็อกครับเอาครับแมนยูขยับมาเปลี่ยน5คนเลยครับเรียกว่าเปลี่ยนไปพักนะครับสำหรับทางด้านตัวลุกทั้ง3นะครับแล้วก็มาลาวีครับที่ลงเล่นต่อเนื่องมานะครับหลายเดือนนะครับเนื่องจากลิปาเมนโต้นะครับเจ็บนะครับก็ได้ลิปาเมนโต้คืนมาแล้วก็ให้เจ้าตัวได้ลงมาเคาะสนิมครับบอกกับเจ้าหนูแมนนาโต้ครับที่ปีนี้ก็การแข่งขันในตำแหน่งของเจ้าตัวสูงนะครับก็หายหน้าหายตาไปจากชุดผู้เล่นที่ได้ลงเล่นประจำนะครับจังหวะนี้บูโน่ยกมาที่บาคันซ่าบอลหม่งไว้แล้วก็โดนสกัดแย่งไปได้นะครับแล้วเป็นบิลเบาครับตั้งเกมขึ้นมายูริเบอร์ชิเชสไหลขึ้นมาที่ซันเซสยกมาก็ลึกไปถึงมือซันเนอร์ลัมเมนครับสำหรับบิลเบาไมนูดึงจังหวะไว้มาที่บรูโน่เรียกว่าเมนโต้จ่ายขึ้นมาที่แมนคาโต้ครับไหลสั้นๆให้บรูโน่จ่ายออกมาที่แมนคาโต้อีกครั้งหนึ่งเล่นกับชิโดบีครับชิโดบีดึงไว้แล้วเกือบเสียบอลครับยังได้คืนมาแล้วยังหาช่องยิงไม่ได้ครับเดียโก้ลีออนบรูโน่พาบอลออกมาทางขวาก็ยังไม่มีพื้นที่ครับดันเรียบากันซ่าตอกส้นมาจังหวะนี้ชิโดโอบีโดนเบียดแย่งไปครับแล้วแม่บิลเบาได้บอลพยายามทำเกมกันขึ้นมาครับนิโก้วิลเลียมมีจังหวะได้กระชากนะครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้ถึงกอนซาโลรามอสได้ยิงก็ตอนนั้นลาเมนรับไว้ได้ครับบอลอยู่กับดานิเอลบากันซ่าออกมาทางคุนย่าแล้วบากันซ่าจ่ายไปติดเยเร่แล้วก็เป็นนกหวีดสัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครับแมนเชสเตอร์เจ็ดก็สามารถเอาชนะแอตติกบิลเบาไปได้3-0นะครับจากการทำประตูของแคนนอนยีดิสครับแล้วก็เบนจามินเชสโก้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านอามัดเยโร่นะครับยิงลูกที่3ครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปเลยครับเกมที่2น่าจะเป็นแมตช์การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูแมตช์ที่2กันครับมาครับก็มาถึงเกมการแข่งขันในเกมที่2กันนะครับของวันนี้นะครับก็ออกไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับก็ขออนุญาตแจ้งไลน์อัพก่อนเช่นเคยนะครับมาในแผน 4-1-2-3 นะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผู้สาประตูนะครับเซนเนอร์ลาเมนนะครับผู้เซนเตอร์แบ็กนะครับเป็นคาราฟิออรี่นะครับคู่กับปัตไทเดลิสนะครับแบ็กซ้ายแพทริกดอกูนะครับแบ็กขวามาซาลาวีนะครับกองกลาง3ตัวครับเป็นโอกาสของอดัมวอร์ตันครับที่ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับแล้วก็เอเลียน แอนเดอร์สันเป็นมิดฟิลด์คู่กลางคู่กับบูโน่ เฟนเดสครับปีกซ้ายเป็นลาฟาเลอานะครับศูนย์หน้าเป็นเบนจามินเชสโกแล้วก็ปีกขวานะครับเป็นแบรนด์เอมเบโมครับก็เปลี่ยนปีกซ้ายขวาที่ทำประตูได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกออกนะครับก็เป็นการโรเทชันเหมือนเช่นเคยนะครับแบบที่ผมทำมาตลอดนะครับก็จะเป็นของแรงอย่างเลอากับเอมเบโมครับได้โอกาสลงเล่นครับวันนี้เดี๋ยวมาดูผลงานครับว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนเชสโกก็ได้ยืนศูนย์หน้าตัวเป้าต่อไปนะครับ One man, the focus of attention. 3 goals in his last 3 games. Will he be hard to stop again? สถิติของเช Stay สโก with us นะครับ on ก็ EA TV. ทำประตูได้ตลอดทั้ง3เกมที่ลงเล่นนะครับ Hello and welcome. This is เฉ the ลี่ยแล้ว scene here in 1 ลูกต่อ East 1 เกมครับ London in Stratford to be เดี๋ยวเรามาดู exact. เกมการ We're แข่ง at ขัน the ในวันนี้ London ครับว่า Stadium. จะสาน My ต่อ name is Derek Ray and my ฟอร์มอัน commentary ยอดเยี่ยมของ partner เขาได้ห as รือ usual ไม่นะครับ is สำหรับ Stuart เบนจามิน Robson. เชส And โก we've นะครับ got Premier League action coming right up. It's West บอล Ham อยู่ที่ฮูโก้ United ดิโร versus โดน Manchester คาราฟิออ United. รี่ครับสกัดแย่งไปแล้วเอมเบโมตัดได้จังหวะนี้จ่ายมาที่เบนจามินเชสโกได้ยิงก่อนจังหวะนี้ก็เป็นเฮอร์เมนเซนครับเซฟไว้ได้นะครับโอกาสแรกของแมนยูมาเร็วเลยครับตั้งแต่2 นาทีครึ่งบูโน่เปิดเข้ามาจังหวะนี้ก็ That's the clearance that was needed. ไม่ถึงเพื่อนนะครับก็เป็นเวสต์แฮมตั้งเกมขึ้นมาครับบอลอยู่กับปาเกต้า Alvarez now. เอสันอัลวาเรสโดนมาลาอุย Swapping in เบียด possession แย่ง from ไป West เช Ham. สโกเล่นกับเอมเบโมเอาแล้วเอมเบโมเหมือนจะลั่นครับไปเข้าเท้าฟันเดนเบิร์กโดนสกัดแย่งไปจังหวะนี้เป็นปาเกต้าได้บอลครับ Somerville. ซัมเมอ What ร์วิล can the Hammers do from this position? พาบอลขึ้นมาแล้วลองยิงดูก็ But the keeper เข้ามือ takes ซันเนอร์ลาเมน charge, ครับ and it was pretty straightforward. มัน This is the lineup for จ่าย the มาข้างในที่ visitors อดัม today. วอร์ตันครับ Well, 3-5-2 is a good system only if you have top-class wing-backs because they have such a key role. They แล้ว have to เอ cover เลียน the สัน whole โดน length ฟู of ครุก the ครับ field, เบียด both แย่ง with ไป and จังหวะ without นี้ the ball. ยังเป็นมัตไทเดลิสครับแย่งบอลคืนกลับมาได้ครับแมนยูได้ขึ้นเกมบอลอยู่กับ Bruno บูโน่ Fernandes has it. มาที่อดัมวอร์ตัน Well, as we glance at the จ่ายมาทาง table, it ขวาก็ really โอ้ is โห shaping แรง up เหลื to อ be เกิน a ครับ captivating season, บอล highly หลุดออก competitive, ข้างไปครับ especially at the summit. Well, what a great title race this looks like being. Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment. เปิดมายาวๆจังหวะนี้ก็เป็นเวสต์แฮมครับที่เสียการครองบอลให้แมนยูดอกูยกมาจังหวะนี้บูโน่มงต่อมาที่ Leao. ราฟาเอลเลอาจ่ายมาที่แหมเชสโกมัน Pass in behind the defence. บอลมันแรงไปนะครับ Quick thinking from the keeper. ก็เป็นเฮอร์แมนเซนครับออกมาคว้าไว้แล้วก็คว้างยาวๆมาที่เกมลุกของทีมก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ครับยังทำสายเกินนะครับ As a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this บอล game, อยู่ Stuart? กับบูโน่ Well, เฟ his นเดส recent form speaks บู for โน่โดน itself. ฟูลครุก Three ครับ goals แข็ in ง the แรงค last รับ 3 games, and เบียด he's แย่งไปได้ playing ครับ with great confidence at the moment. แล้วเป็น Every chance he could add to that tally เอสัน today. อัลวาเรสครับได้บอลเจมส์วอร์ดพราวส์ออกมาที่เอตี้โดนเอาแล้วไหลกลับมาที่ปาเก Edson ต้าได้ Alvarez. เอสันอัลวาเรสมาที่ซัมเมอร์วิล Oh, that's ซั a มเมอร์วิล fine-looking บอลอยู่ pass. กับฟูลครุกยิงมาก็เป็น There were no struts ลาเมนครับ to feed on รับ for the เอาไว้ได้ attackers. บอลออกมาทางขวาครับที่นุแซมาซุยบอลยังไม่ขึ้นหน้าครับคืนกลับมาที่วอ Adam ร์ตัน Wharton. ปูโน่จ่ายทะลุลายมาที่ Still passing เอ it มเบโม around with authority. เอมเบโมจะ Targeting จ่ายให้ time, เชสโก้ but ครับ not บอลไม่ enough ถึง tail on นะครับ the ball. จังหวะนี้ฮูโกดูโรไหลมาที่ฟูลครุก Hugo กลับมาที่ Duro. ฮูโกดูโรฟูลครุกพลิกมาสวยครับแล้วมาที่ฮูโกดูโรอีกครั้งหนึ่งได้ยิงครับบอลหลุดออกหลังไป Technique from that sort of range, and that was less than perfect. Not a good decision from him. That's a waste of possession there. นุแซมาซุยมาที่เอมเบโม An attack เอมเบ full โม of promise. จ่ายลึกมาที่เลอาแล้วก็เอ็น Shaping to shoot. คืนมาที่เอมเบโมได้ยิง Well, ก็ the shot more than decent. It บอล had power, just แรงครับ couldn't แต่ว่า find the ยังไม่ target. ตรงกรอบนี่นะเชสโก้ยิงหลุดกรอบออกไปเยอะครับจังหวะนี้
เปิดยาวๆมาที่ซัมเมอร์วิลล์มงมาได้บอลอยู่กับปาเกต้าบูโน่ตามมาเล่นเกมรับแล้วพยายามแย่งบอลครับแต่แย่งไม่ได้นะครับปาเกต้าเอาแล้วโดนอดัมบอลตันแย่งไปครับอดัมบอลตันจ่ายมาที่เทสโก้ไหลมาที่ราฟาเอลเลอาคืนไว้จังหวะหนึ่งแล้วดึงบอลไว้กับตัวครับพยายามหาช่องจะยิงก็ยังไม่เจอนะครับบอลอยู่กับอดัมบอลตันเล่นกับเอเลียนเดสันครับบอลตันมาที่บูโน่ไหลมาที่เอเลียนเดสันเชสโก้ได้ยิงครับหลุดกรอบไปอีกครั้งหนึ่งครับบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้แล้วนะครับสำหรับเชสโก้แต่ว่าลูกนี้ก็ยังยิงไม่ดีพอครับยิงยังไม่ตรงกรอบครับออกหลังไปแมนเซ่นหัวยาวๆขึ้นมาครับเป้าอยู่ที่ซัมเมอร์วิลล์โดนมาลาอุยมงสกัดไว้เอเลียนเดสันจ่ายมาที่เอมเบลโมเราปั่นจังหวะนี้ก็ยังตรงกรอบแต่ว่าตรงตัวของซัมเมอร์วิลล์ขออภัยตรงตัวของแมนเซ่นครับบอลกับปาเกต้าแล้วบอร์ดคราวไหลออกมาที่เออร์ตี้มาที่ฮูโกดูโรมาที่ฟูครุกฮูโกดูโรคืนมาที่ปาเกต้าเล่นกัน3คนครับแนวลุกบอลอยู่กับฟูครุกอีกครั้งหนึ่งพลิกมาได้ครับดูโรแต่มีเดลิกครับตามมาซ้อนคาราฟิโอลี่ไว้ได้ครับปูโนจ่ายออกมาทางขวาครับที่เอมเบโมแล้วมาแล้วครับที่เบนจามินเทสโก้ลูกนี้ตรงกรอบเลยครับเชสโก้แล้วเป็นประตูไปเลยครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำทางด้านของเวสต์แฮมเจ้าบ้านนะครับไปแล้ว1-0ครับเป็นการยิงของเบนจามินเชสโก้นะครับนี่ครับเป็นเอมเบโมนะครับจ่ายทะลุลายมาจังหวะนี้มีเลอาเติมอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่าเชสโก้ครับเลือกยิงเองแล้วก็เป็นประตูไปนะครับเอาละครับแมนยูขึ้นนำไปแล้วนะครับในนาทีที่37บอลอยู่กับซัมเมอร์วิลล์คลึงมาแล้วคืนมาด้านหลังที่ปาเกต้าฟูครุกได้บอลฝ่าแนวรับของแมนยูมาแล้วก็ติดที่มาไทเดลิฟครับอดัมบอลตันเล่นกับบูโน่ครับบอลตันบูโน่จ่ายขึ้นมาที่เอมเบโมครับแหมลั่นไปอีกครับติดโตดิโบบอลอยู่ที่ซัมเมอร์วิลล์พาบอลล็อกขึ้นมาแล้วก็ไหลมาให้ฟูครุกครับฟูครุกจ่ายต่อมาที่ฮูโกดูโรก็ติดมาไทเดลิฟครับแมนยูก็ไม่ได้เล่นเกมแล้วครับตอนนี้บอลเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายในครึ่งแรกครับบอลจากเอมเบโมมาที่เชสโก้ดึงหาจังหวะอยู่จ่ายมาที่บรูโน่จะไหลต่อให้เพื่อนก็โดนสไลด์สกัดไว้ครับแล้วเวลาบาดเจ็บ1 นาทีนะครับแล้วแมนยูดักบอลคืนไม่ได้อีกแล้วเป็นเอมเบโมครับจ่ายมาจะให้เชสโก้ก็ติดคิวแมนแล้วก็เป็นนกหวีดหมดเวลาในช่วงเวลาแรกครับแมนยูขึ้นนำเวสต์แฮมนะครับเจ้าบ้านไป1-0จากคนนี้ครับเบนจามินเชสโก้ครับจากโอกาสยิง4 ครั้งนะครับได้ไป1 ประตูนะครับ I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play. เดี๋ยวเรามาดูเกมมาต่อในครึ่งเวลาหลังเลยครับขออนุญาตไม่ดูสถิตินะครับไปครับแล้วครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เขียนลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับในครึ่งหลังบอลอยู่ทางซ้ายครับที่แพทริกดอกูบอลมาที่บรูโน่แฟนเดส
เอเลียนเดสันจ่ายขึ้นมาที่ลาฟาเลเอาได้ยิงก็ติดบล็อกครับ แล้วเชสโก้จ่ายมาจังหวะนี้ก็แรงไปถึงเฮอร์แมนเซ่นครับบอลเฮอร์แมนเซ่นยังพยายามหาเพื่อนจะส่งอยู่นะครับก็หัวดยาวๆขึ้นมาติดคาราฟิออรี่แล้วแมนยูสวนกลับมาอีกแล้วครับเอมเบโมได้บอลจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับแต่ว่าแม่เป็นจังหวะที่ล้ำหน้าไปก่อนนะครับนี่ฮะเป็นเชสโก้นะครับจ่ายมาที่เอมเบโมโอ้โหล้ำแม่ศีรษะของเขาครับยื่นไปนิดเดียวครับหลุดลายล้ำหน้าไปนิดเดียวเอาละครับคอนเนกลงมาแทนเออร์ตี้นะครับทางด้านฝั่งขวานะครับแบ็คขวาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็หวดขึ้นมายาวๆครับแล้วแมนยูดักได้ไหมไม่ได้นะครับบอลอยู่กับฮูโกดูโรเลี้ยงตีมาจังหวะนี้ดึงจังหวะไว้แล้วก็เป็นคาร์เฟรี่ครับดักบอลไว้ได้ก่อนจะถึงครูปเอาแล้วบูโน่จ่ายไม่ดีแต่เจ้าตัวก็ยังมาแย่งคืนไปได้ครับเอมเบโมเล่นกับเชสโก้ไหลมาที่บูโน่ทางซ้ายมีลาฟาเลอานะครับเลอาได้บอลมาคืนมาที่บูโน่ได้ยิงก็มันยิงไม่ถนัดครับก็เป็นเซฟของเฮอร์แมนเซ่นครับคอนเนตเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในจ่ายมาที่เจมส์วอร์ดพราวส์ปาเกต้ามาที่ปูครูปโดนอดัมบอตันแย่งไปได้ครับเอาเลยครับบรูโน่ออกไปทางซ้ายครับที่ลาฟาเอลเลอาแล้วจ่ายมาที่เบนจามินเชสโก้ได้ยิงนะครับเป็นเซฟของเฮอร์แมนเซ่นครับเชสโก้บอลเตะมุมครับจังหวะนี้เปิดมาจะให้เดลิกนะครับแต่ไม่ถึงครับเป็นเฮอร์แมนเซ่นครับออกมาคว้าไว้ได้แล้วเล่นสั้นๆครับที่โตดิโบวอร์ดพราวมาที่เอ็ดวัร์ดเอสันเอเมเรสบอลกับฮูโกดูโรเล่นกับฮูนะครับฮูได้ยิงไม่ตรงกรอบครับผ่าน1 ชั่วโมงของเกมไปแล้วนะครับเจ้าบ้านยังตามหลังอยู่1-0แมนยูขึ้นเกมมาจังหวะนี้บอลอยู่ที่ลาฟาเอลเลอาจ่ายมาก็ติดเชสโก้ครับยังไปแย่งไม่ได้แล้วเป็นเอมเบโมไหลมาที่เลอาเรียบร้อยเลยครับ2-0นะครับจากอาเฟลเลอานะครับนี่เป็นการประสานงานกันของ3กองหน้าด้วยครับเชสโก้นะครับไหลมาที่เอมเบโมชิงให้เลอายิงจังหวะนี้เข้าไปครับเซ็งเลยครับแคมพอตเตอร์เอาละครับแมนยูนำไปแล้ว2-0ครับเป็นเจ้าบ้านกันต้องไปแก้เกมทำกันบ้านกันมาครับว่าจะกลับมาได้ยังไงนะครับตอนนี้บูโน่จ่ายมาจะให้เอมเบโมไม่ถึงครับติดทางด้านแนวรับของเวสต์แฮมครูปได้บอลครูปออกมาทางขวาครับที่คอนเนตกลับมาที่ครูปถึงดึงจังหวะไว้แล้วก็พยายามเลี้ยงตีเข้ามาในกรอบเขตโทษได้จริงนะครับจังหวะนี้ปาเกต้าครับยิงไปติดมาไทเดอร์ลิสครับแล้วแมนยูตั้งเกมขึ้นมาครับจะได้สวนกลับหรือเปล่าก็ไม่ได้เร่งรีบหรือรีบร้อนอะไรครับเอาละครับจ่ายขึ้นมาข้างบนทางด้านลาฟาเลอามาที่เชสโก้คืนมาที่แพทริกดอกูมาสุดเส้นแล้วยังไม่เปิดครับคืนหลังกลับมาที่เอเลียนเดสันมาที่อดัมบอตันบูโน่ยืนอยู่คนเดียวไหลมาที่เชสโก้3-0ครับเบนจามินเชสโก้
Well, I have to say he's done นะค really รับแมน well ยู here. He's in the right หาช่องจ place นเจอ and นะครับ a decent เป็น finish. ดาวมอ That's ตั a น good ไหล goal. มาที่บรูโน่นะครับแล้วก็บรูโน่ดึงจังหวะไว้แล้วส่งต่อให้เชสโก้ครับที่ยืนอยู่หน้าประตูยิงเข้าไปครับด้วยเท้าซ้ายก็เป็น3ประตูและเป็น2ประตูของเจ้าตัวนะครับสำหรับทางด้านเบนจามินเชสโก้ครับแล้วตอนนี้ So on with the game again. United in เรียกว่า charge. ตาม The หลัง scoreline threatening to get ugly. 3 ลูกเลยครับเจ้าบ้านก็ Maxwell Cornet. เรียกว่าเหลือเวลา15 นาทีก็หาทางกลับมายากแล้วครับ Oh, moving it nicely. แล้วเป็นฟูคุกยิงมาก็ติดทางด้านของมัตไทเดลิกครับบูโน่ไหลมาเล่นกับมาลาอุยจ่ายขึ้นมาที่เอมเบโมครับ Can he find the เอ right มเบโม pass? บูโน่มาที่เชสโก้มาที่เลเอาถึงไหมแล้วยังถึงอยู่จังหวะนี้เลเอาคลึงไว้1จังหวะแหมเรียกเสียงแฟนๆได้ครับเลเอามาที่เอเลียนเดอร์สันทำชิงกันกับบูโน่มาที่เอมเบโมแล้วเป็นเชสโอ้ยิงไปชนเสาครับโอ้โหยังไม่ใช่แฮตทริกครับ I think the Summerville. threat about it. ยกมาเป้าที่ฟูคุกพักไว้ได้แล้วมีดาวอตันมาบังไว้ครับ Lucas คืนมาที่ Paqueta. ปาเกต้าออกมาที่ซัมเมอร์วิลล์ครั้งหนึ่งปาเกต้าเล่นกับซัมเมอร์วิลล์ครับ Somerville. ซัมเมอร์วิลล์ And a goal to update you Mahal on na in iti, the Edson Middlesbrough Alvarez. game. Here's Alex Scott. It's a บอล goal อยู่กับ for กูโกดูโร Manchester City. The defender แล้ว was ยิงมาจังหวะนี้ปาเกต้า He won't want to ติด be เซฟ watching เซนเนอร์ลาเมนครับ They've ลาเมน won one back and ออก now มาที่ trail แพทริก by ดอคู one with 82 minutes played. The จ่าย fans ขึ้น are มาที่ enjoying what ลา they're เฟล seeing เล here อา today, Derek. Cheers, เลเอา Alex. มาที่เชสโก้กลับไปที่เลเอาอีกครั้งหนึ่งมาที่บรูโน่4-0ครับ The lead grows to 4 now. A rampant display. จัดจ้านจริงครับวันนี้แนวรุกของพวกเขามาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเจาะตรงกลางก็เรียกว่ามาครบครับ Well, วัน let's นี้ have another look at this, because he does really well to pick the right pass here, and Fernandes wasn't going to miss that. He knows exactly where to be in the box when the ball's played in. It's an excellent finish. คาเฟลเลอานี่ก็1ประตู1แอสซิสต์แล้วนะครับเชสโก้2ประตูนะครับส่วนไบรท์เบโมก็ได้ไป2แอสซิสต์เหมือนกันครับบูโน่นี่ก็1ประตู1แอสซิสต์นะครับตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเรียงหน้ากันมาครับแล้วก็จะมีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับ แมนยูมีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับเอาเบนจามินเชสโก้ออกไปพักแล้วครับในนาทีที่85นะครับก็บรูโน่นะครับอีกคนหนึ่งครับที่ออกไปพักเป็นทางด้านมาเทอุสคุนย่านะครับลงมาแทนบรูโน่แล้วก็เป็นซันติอาโกคิมิเนสนะครับลงมาแทนทางด้านของเบนจามินเชสโก้ครับแล้วก็ทางด้านแบ็กซ้ายนะครับขยับแพทริกดอกูออกไปครับแล้วก็ใส่เชอร์วินดาวรุ่งลงมานะครับแล้วก็เอาแล้วครับเวสต์แฮมเสียบอลอีกแล้วซันติอาโกคิมิเนสบังแล้วไหลมาที่ทางด้านของ Well, what can you say about เลเอาไหลเข้ามาข้างในที่คุณย่าโดนเสียบสกัดไปจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับบอลอยู่กับเวสต์แฮมจ่ายขึ้นมาที่เจมส์วอร์ดพราวส์ออกมาทางคอร์เน็ตเล่นกับซัมเมอร์วิลล์กับบอลตันพยายามไปบังไว้ครับแต่ว่าบอลอยู่กับบาเกต้าซัมเมอร์วิลล์เล่นกับวอร์ดพราวส์ซัมเมอร์วิลล์ยิงมาจังหวะนี้ก็ติดล็อกครับผ
บอลอยู่ที่มาทิอุสคุนย่าจ่ายขึ้นมาที่ซานดิเอโกคิมิเนสแล้วจะคืนคุนย่าครับก็ไม่ผ่านนะครับบอลออกมาทางขวาครับที่ปาเกต้ากลับมาที่คอร์เน็ตปาเกต้าหมดเวลาการแข่งขันครับแมนยูไนเต็ดเอาชนะเวสต์แฮมไปได้นะครับ4-0ครับก็เป็นการบุกมาชนะที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับผมแมนยูนะครับได้ประตูจากเบนจามินเชสโกนะครับราฟาเอลเลอานะครับแล้วก็เป็นเบนจามินเชสโกอีกครั้งนึงครับแล้วก็เป็นทางด้านของบรูโน่เฟนเดสครับยิงปิดท้ายนะครับนี่ก็บวกอีก2ประตูครับสำหรับเชสโกนะครับเอาขออภัยครับเป็นถูกแล้วขออภัยครับเป็นเชสโกครับยิง2ประตูครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอในแมตช์ต่อไปครับแมตช์ที่3ครับSimply have to focus on this man. He's been in terrific form as evidenced by 4 goals in 3 games. Stay with us, we'll have all the action for you from Manchester here on EA TV Live. And welcome everyone to England's Northwest. The action soon to get underway here at Old Trafford. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson. And very much looking forward to bringing you action from the Premier League. It's Manchester United versus Nottingham Forest. Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, 2 good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere. It has all the ingredients for a really exciting game. Firing it towards goal, able to close down the shot. Playing it in. They couldn't take advantage of the chance. And there it breaks down, but credit to the defence. Not a fantastic piece of defending, was it? And nicely over the top. Surely! Oh, a vital piece of last-ditch defending. And a change to the scoreline at Goodison Park. With the information, here's Alex Scott. Yeah, it's a goal for Spurs. They've scored the opener with 5 minutes played. Thanks for the update, Alex. Daniel Braganza. Looking for the final pass that will open things up. Bruno Fernandes has it. Can't miss, surely! Oh, a stellar piece of defending. And knocked it over the touchline. Opportunity to deliver the cross. Clearance wasn't decisive. And possibilities here. Has eyes for goal. How close was that? Inches away. Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit. Well, what a great title race this looks like being.
Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment. Let's hope I'm right. Possibilities inside the box. Fernand. There is the goal to open the scoring. Who can say they don't deserve to be in front? So the match has restarted, 1-0 here. Lewis O'Brien. Morgan Gibbs-White. Composed and patient passing. But then the one that fails to hit its target. Dan Ndoye, Williams, and Mitrovic. Gibbs-White. Chance here. Determined defending. And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there? Well, it was apparently a bookable offence. Well, no debate over that one. It's a yellow card all day long. Mbomo. Oh, surely. Can they cover up? And angling it back. Well, body in the way. Well, that's how to do it inside your own penalty area. Well, that save has kept them in this game. They now need to create one or two chances of their own. Well, a successful intervention, winning the ball back. Mitrovic. It's a fierce effort. Oh, my goodness. What an outrageous hit. I can't believe he took it on from there, and neither can the goalkeeper. Well, look at the replay here, because they don't come much better than this. He hits it so sweetly. What a goal this is. So back underway following the equaliser. Alexander Mitrovic. Yildiz. He read the situation defensively and did his job. Mitrovic. Can he take the chance? He would be disappointed if he didn't take that one cleanly. Yildiz. Benjamin Šeško. And that is defending of the highest order. Morgan Gibbs-White. And he has options available. And a good challenge to bring that attack to an end. Yildiz. Decent position this for United to find themselves in. And the cross comes to nothing in the end. Alexander Mitrovic. Effective challenge. Well, they must exercise caution standing off as they are.
Oh, fancy footwork. And his teammate got him out of trouble. Morgan gives White. Now with Mitrovic. Well, the stoppage time situation. 1 minute here. Bimo. And there it breaks down, but credit to the defence. And there goes the whistle. That closes the book on the first half here at Old Trafford. We certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart. Well, they weren't at their best, but with that equaliser, you can see why he's so important to this team. Hopefully they can get... The second 45 minutes then here at Old Trafford. Dan Ndoye. And it might be. And a fine stop. Well, they fancy a short one. Livramento. Mbumo. Trying to open up the defence. Is this the moment? And inches away. Didn't miss by very much at all. Well, this is certainly the home of live football, EA TV, and looking forward to bringing you more action from the Premier League. It's Manchester United versus Sunderland. That should be a tasty encounter. Plenty of quality in those two sides. Certainly one to enjoy. Oh, look at this, Stuart, an opportunity. Oh, yes, a goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it. Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and then the shot is emphatic. He strikes it with such power, the keeper has no time to react. What a good finish. Nottingham Forest Action goal. underway once more. Let's see if United have the wherewithal to square the game. Bimo. Great opportunity. And he's gone for power. So close to finding the net. Mitrovic. Determined defending. Just getting word that something has happened at St James's Park. Let's find out what. Here's Alex. It's a goal for Chelsea. It's all even Stevens at 1-1 with 59 minutes played. Alex with the info as ever. Now the quick counter-attack could be on. Well, that is how to break up a counter-attack. And don't forget, we have more Premier League action coming up for you on EA TV. It's Nottingham Forest taking on Leicester City. That looks a really entertaining game. Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round. Top-class defending. Will it open up?
Well, they've won themselves a corner and a chance perhaps to add an additional goal for security. And they've been getting two substitutes warmed up, and both will come on here. Yildiz. Trying to really get at the opposition here. Fernandes. And options in the centre. Very effective passing sequence. Opportunity here. And it's in. A goal for Manchester United, who find themselves now level. Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish. That's a clever goal. Well, another equaliser. What a topsy-turvy game this has been. Mitrovic. Dilan Bakwa. Very quick thinking there. Fairly easy for the referee to spot that deflection. So now a throw in. Braganza. Sheshko. Superb defensive judgment to end the attack. Niklas Zule, and possession ceded by Forest. And into the last 15 minutes of action. Dan Ndoye, and scope for them to produce something exciting. And credit is due for that good piece of defending. Mitrovic. Determined defense. Manchester United really going for broke with three substitutes coming on at this juncture. Was it a great clearance? Well, he almost headed it in. Now in a more than decent position. Gibbs White. Is it going to be? And not an effort that will live long in the memory. Well, the defenders will be relieved because that was a good chance. From that sort of distance, he should really be hitting the target. It was a really poor attempt in the end. Fault's clear. Oh, could be an opportunity here. Spot on with that tackle. And so into the final 5 minutes. Well, very effective play, and they might be onto something. Can they forge ahead? Yes is the answer, and that could be oh so important. Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box, which then makes the finish look so much easier. That's good play from him.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? Mount. And here they come, still pressing for an equaliser. Mount. This could be the equaliser. Oh, a challenge that simply had to be won. Cuts it back. Vigorous defending. And a time for composure on the ball. Mateus Cunha. Well, you might say it's the ideal way to see out a game when you can pass like this. Jimenez. Another successful intervention, winning the ball back. And there it is, the full-time whistle. A victory for Manchester United. Yes, Derek, sometimes it takes a while to eventually get the better of the opposition, and that was the case here. They kept going and they eventually got their reward. Well, really no complaints whatsoever about his performance in this game, Stuart. Well, he was the best player on the pitch today. His movement, skill and work rate were excellent. And of course, what a time to come up with a goal. High-octane football, we can virtually guarantee it. Two quality sides ready for battle, knowing full well they must give their best. Live on EA TV. Hello from the northeast of England. This is the scene here at the Stadium of Light. I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson. And it's all about action from the Premier League in this case. It is Sunderland versus Manchester United. Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football. What more could you ask for? And Sunderland with the ball again. And the starting 11 for Sunderland. Well, it's a 4-5-1, but with three of the midfield players giving close support to the centre forward, and the other two sitting deeper. Also watch out for the fullbacks getting forward at every opportunity. They do like to get crosses into the box. Well, Manchester United have chosen this particular shape. Well, in this 4-5-1 shape, it will be interesting to see how close the wide midfield players get to their main striker. Will they stay wide or play through the inside right and inside left positions? We'll have to wait to see how it develops. And the last match for Manchester United was a success story as they won against Nottingham Forest. How do you see them faring in this match?
Well, the scoreline makes it look tighter than it actually was because for most of the match, the home fans were really happy. Today, I think we'll see them dominate the play, create good chances and win the game. Let's hope they play at their best. Well, Rafael Leao, the sort of player who on the one hand entertains but also delivers. What might he contribute today? Well, how many times have we seen it? He's a magnificent crosser of the ball and he will be a major threat today. No degree of difficulty at all for the keeper. Well, I think it's a good moment to send it over to Alex Scott because, Alex, I'm getting word there's been a goal at the Tottenham Hotspur Stadium. It's a goal for Birmingham City. They're back level. It's 1-1 with 13 minutes played. Thanks as always to Alex Scott. An alert intervention. Oh, nice ball over the top. Oh, fancy footwork. Looking for the right angle. Oh, commanding goalkeeping. Delivering it. Well, a nearly moment, you've got to say. And he read it superbly. Adam Wharton. Passing it around, looking for the goal that would put them ahead. Will it be? And the ball is loose. It's a neat move. No let up here. Possession ceded by the Black Cats. And disappointingly, not even close to hitting the target there. Yeah, he was looking to open up his body, guide it into the corner, but he's got it all wrong. It's a poor attempt in the end. Well, United very much... Understandably, the referee feels compelled to stop play here, given the injury situation. So a drop ball to restart the proceedings. Anderson. Bruno Fernandes has it. How can he take them on and beat them? Well, it came to nothing in the end. Brian Brobby. Moving the ball forward with purpose. Nicely timed tackle. Well, a powerful effort, but just wide. United have it once again. Elliot Anderson. Just the challenge that was required. Aushish. Well, he's certainly not alone. Oh, he looks threatening. But a good piece of tidying up. Well, a goal has gone in at the Riverside, so let's hear all about it from Alex Scott. It's a goal for Middlesbrough. The shot was ferocious and it went in off the woodwork. It's now 1-0 with 37 minutes played. What a game of football we have on our hands here today, Derek.
Thanks for the update, Alex. Well, they must exercise caution standing off as they are. And the ball back with United. De Ligt. United might be able to cash in. Must take the lead here. And they have. You've got to say, it has been coming. Well, here it is again. The pass behind the defence is absolutely perfect. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Adil Aouchiche. And played the pass well. And possibilities inside the box. This looks interesting. Oh, great block. Oh, really commanding goalkeeping. Can he deliver it with accuracy? Not away completely. Trey Hume. No way through. Well, that's going to be all for the first half. The referee's whistle, half-time here at the Stadium of Light. This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart. Well, Derek, after a slow start when he was tightly marked, he got better and better as the first half went on, and he got his reward with that goal. I'm looking forward to his second half display. Second half underway, with United looking to build upon a largely positive first half showing. Bruno Fernandes has it. Leao. And a good challenge to bring that attack to an end. Just hearing something has changed at the Riverside. A goal has been scored there. Alex Scott. Yet another goal for Newcastle United. The goalkeeper did all he could, but no one was going to stop that one. They're now behind by one. Position. Well, he had a lot of ground to cover. Splendid save. And time for the change now. Who's going to get on the end of it? Safe pair of hands, did his job. Just a reminder, we have more absorbing action from the Premier League coming your way here on EA TV. It's Sunderland taking on Leicester City. And fed forwards. And it goes! The leveller! Thrilling stuff here. Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player. So underway again here on the back of that leveller. Well, let's send it over now to Alex Scott because she has a goal to tell us about in the Spurs game. Alex. Yet another goal for Birmingham City. They've pulled one back and now trail by one with 56 minutes played. Many thanks, Alex. Oh, that's a super piece of defending.
Elliot Anderson. Santiago Jimenez. Did well to win the ball back. How can he take them on and beat them? And showing fine vision. Not deemed to be offside by the nearest of margins. Well, it's very close to being the perfectly timed run, but whether it's an inch or a yard, he's still offside. Well, it goes without saying we'll have plenty more live action for you here on EA TV. And Stuart and I thoroughly looking forward to being with you for this one. It's Manchester United versus Paris Saint-Germain. Well, the fixtures are coming thick and fast. It should be a good game, that. Hopefully I've not just given it the commentator's curse. Plenty of support here. And a throw in here for United. Fruitful looking attack. Comfortable in dealing with the cross. Bruno Fernandes has it. Bruno Fernandes. Composed and patient passing. They're trying to take their time, but not enough care on the ball. Bruno Fernandes has it. Jimenez. Oh, great attacking play. Well, that's the sign of a well-organised defence. Teammates available. Anderson. Mazraoui here. Can they take the lead? Well, there's the pullback. And it's opening up. And that is defending of the highest order. Is it going to end up being productive for them? It's there for him. Really good piece of goalkeeping there. Manchester United on the front foot in the closing moments. Can they find a winner? They will now make use of their substitutes bench. Ten minutes to go. And Sunderland have it back now. Well, I think it's a good moment to send it over to Alex Scott, because Alex, I'm getting word there's been a goal at the Tottenham Hotspur Stadium. It's a goal for Birmingham City. They now lead 3-2 with 82 minutes played. Surely that has to be the winner. Back to you, Derek. Thanks as always to Alex Scott. Lefebvre. On the scent of a winner late in this game. Having to shoot. And the keeper does his job. Brilliant contest this. Well, how important will that save be? That's a great piece of goalkeeping. De Ligt. Mazraoui here. Bruno Fernandes has it. Mateus Cunha. Šeško, determined defending. And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Mateus Cunha. Anderson. And the referee brings this contest to an end. It certainly was pulsating. It had us on the edge of our seats. Stuart, your take? Well, it was excellent entertainment. We saw good quality football, played at a high intensity and goals as well. The draw is a fair reflection of how the game was played.